มะม่วงมะนาวมะพร้าวกล้วยครับโดนท่วมหมดเลยครับลำไยครับ ต้นทับทิมจะรอดไหมเนี่ยทับทิมจะรอดไหมมะนาว3 ต้นจะรอดไหมหนอมะพร้าวน้ำหอมนี่สั่งมาจาก Facebook ครับลอยอ่องลองแรงๆดีนะมาทันนะครับผมไปส่งออเดอร์มาครับไม่งั้นถ้ามาไม่ทันนี่ลอยไปกับน้ำหมดเลยนะครับโอ้ครับสั่งมาเพิ่มมาปลูกเพิ่มครับมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วครับลพบุรีครับที่ลงไปในสวนนั้นก็มาจากแม่กลองนะครับสมุทรสงครามมะพร้าวน้ำหอมนะครับแล้วก็มีสวนน้อยปลูก100 อย่างครับตอนนี้กำลังน้ำครับโอ้โห FC บอกให้เต้นเรียก เรียกฝนเป็นยังไงครับไอ้ยาบ้านผมท่วมหนักเลยแล้วครับ ท่วมมากๆดูสิโอ้โหไม่น่าเต้นเรียกฝนเลย รีบออกระบายออกจากสวนเร็วๆแล้วกันเนาะไหลลงเขื่อนไปให้หมดเลยนะครับ